รู้หรือไม่ทุกอย่างมีวันหมดอายุไม่ใช่เพียงแค่อาหารเท่านั้นนะคะที่มันจะหมดอายุไปได้หรือไม่ใช่เพียงแค่เครื่องดื่มนมเท่านั้นที่จะหมดอายุค่ะแต่ชีวิตของเรามันมีหลายอย่างที่เราจำเป็นจะต้องรักษาเพราะถ้าเราไม่บริหารจัดการมันให้ดีค่ะมันจะหมดอายุไปได้อย่างแรกเลยที่มันหมดอายุได้นะคะนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพเราจะรู้เลยว่าวัยต่างๆที่มันขึ้นเลขที่แตกต่างกันน่ะมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่ว่าจะขึ้นต้นด้วยเลข2เลข3เลข4เลข5หรือมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นสุขภาพดีมีวันหมดอายุค่ะวันนี้ถ้าเราสุขภาพดีแล้วเราต้องรีบหมั่นออกกำลังกายค่ะรีบใช้พลังของเราซะอย่าปล่อยให้มันหมดอายุแล้วมัวแต่นั่งคิดว่าฉันน่าจะทำแบบนั้นฉันน่าจะทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นสุขภาพของเรานะคะดูแลรักษาหมั่นออกกำลังกายและใช้มันซะอย่างที่สองที่มันมีวันหมดอายุค่ะความรักและความสัมพันธ์ของเราใครจะไปรู้ว่าความรักมันมีวันหมดอายุมันมีจุดเริ่มต้นมันก็ต้องมีจุดจบค่ะไม่มีรักครั้งไหนที่จะรักค้างฟ้าแบบ forever อมตะไปตลอดกาลเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารักใครเรารีบบอกเขาซะเวลาที่เราอยากจะรู้จักกับใครเรารีบไปทำความรู้จักเขาซะและเวลาที่เรามีความรักและความสัมพันธ์ค่ะเราถนอมมันไว้นานๆอย่าปล่อยให้มันหมดอายุง่ายๆสิ่งที่สำคัญเราจำเป็นจะต้องถนอมใจของเราด้วยเวลาที่เราถนอมใจเราจะถนอมความรักได้นานเวลาที่เราถนอมใจเราจะถนอมความสัมพันธ์ของเราให้ยั่งยืนได้เวลาที่เรามีความสัมพันธ์ค่ะเราต้องรู้จักบริหารความสัมพันธ์ของเรามันเติมความหวานมันเติมความดีอย่าปล่อยให้มันหมดอายุง่ายๆเพราะถึงวันที่หมดอายุแล้วเราไม่มีวันที่จะเรียกมันกลับคืนมาได้แต่ถ้าวันนี้เรามีความสัมพันธ์แบบที่เรารักเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเรามีความรักแบบที่เรารักเขาอยู่ข้างเดียวค่ะเราไม่จำเป็นจะต้องรักษาสิ่งนี้ไว้เพราะมันหมดอายุไปแล้วอย่าไปเสียเวลาอยู่กับสิ่งนั้นนานๆค่ะออกไปเจอคนที่ใช่ซะเดินทางออกไปหาจนกระทั่งเจอเพราะสิ่งนี้ค่ะเมื่อเราเจอแล้วเราจะรู้เลยและเราจะรู้ว่าเราจะบริหารมันยังไงนะคะให้มันยั่งยืนยาวนานสิ่งสุดท้ายความรู้มีวันหมดอายุนะรู้หรือไม่เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีความรู้แล้วค่ะรู้และแบ่งให้คนอื่นรู้แล้วเอาความรู้นี้ออกไปแชร์รู้แล้วเอาความรู้นั้นค่ะออกไปใช้เพราะถ้าไม่ใช้มันจะมีวันหนึ่งที่หมดอายุอย่าปล่อยให้ชีวิตของเรามีสิ่งที่หมดอายุแบบนี้ง่ายๆรู้จักบริหารจัดการรู้ว่าจะต้องทำความสัมพันธ์ความรักสุขภาพของเรารวมทั้งความรู้ของเรายังไงให้มีอายุยาวนานมั่นคงค่ะขอให้ทุกคนใช้มันซะสินเสมอแล้วเจอกันเออภัยรักษ์